ครับพี่น้องเดี๋ยวกับไซลาบานหน้าครับมันนี่พอกันตอนบ่ายๆพี่น้องพาพี่น้องออกล่าตอนบ่ายๆมาเนี่ยหลังจากที่บริพอกันโอ้หลายมือพี่น้องย่างน้ำการทำงานย่างน้ำภารกิจครับติดภารกิจ7 วันอันตรายครับเลยบ่ได้ออกล่าพี่น้องมันนี้ซีมีเวลาจังหน่อยครับสมมงก็เลยพาพี่น้องออกล่าว่าจะ5 เลาะยิงนกไปหน้าพุ่นนะครับน้ำทางคือเก่าเด้อครับผมไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิได้โตบ่มันไปเลยพี่น้องมันบ่น้องเสาเห็นนกเอี่ยงมันลายเนาะพี่น้องเลยไปเลาะออกไปหน้าลองมึงนะเดี๋ยวมันไหลไปดุนไปเลยโอ้มีบ่เนาะมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะนี่ก็เอาเบิ่งบรรยากาศหน้าแรกนี่นะครับเดี๋ยวพี่น้องสิลืมกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและลำหน้าพี่น้องเด้ออาจจะไปลงคลิปดูคือคนอื่นครับแต่เสียโอกาสและเสียเวลานี่มีเวลาจักหน่อยกันเนาะคนพี่น้องให้พี่น้องเชิญกันนะครับผมไปลุ้นกันไปเรื่อยหาซอยกันพี่น้องหาซอยกันมีโตบ่มื้อนี้คือเป็นเนาะสายไฟกันมีนกมีหยังจับเลยเลาะมากกับไกลเติบเลยพี่น้องเลยมื้อนี้เป็นยังไงเด้อบ่ได้ออกล่าหลายมื้อแล้วเห็นก็สิขี้ยิงถือว่าถือแล้วพี่น้องเอารับชมกันเลยครับก็มีแต่นกเขียวๆอันนี้แท้พี่น้องเลยเห็นบ่ครับนกพี่น้องตัวบ่ใหญ่ครับกันจำนกแพทย์นกปลอดนกนี่กับนกฟอดกับพ่อยิ่งอยู่พี่น้องตัวหน่อยครับไม่ยิ่งมันละน้ำสายไฟนะพี่น้องเห็นไหมครับ2 ตัว 3 ตัวร้ายพี่น้องนกไปมิดอิ่มซิมพี่น้องเอ้ยเห็นเด็กโตเลยครับบักมองเป็นดอกครับพี่น้องพี่นี่เป็นทุต้นครับเป็นทุยอดแล้วโหลดพี่น้องเบิ่งต้นอะไรกันบ่ยังเต็มเลยบ่ยิงน้องบ่ต่อไปเรื่อยๆคุยไปทำกันเรื่อยๆครับได้บ่ได้ก็มาว่ากันนะพี่น้องหาอยู่หากินมันก็บ่คือเอาไว้ตลาดเนาะพี่น้องเนาะนี่มือใดมือบ่ละเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยพี่น้องตกแล้วพี่น้องแล้วผมพาพี่น้องไปเก็บเลยครับพี่น้องเก็บปัดไปได้ยิ่งแล้วเนี่ยโอ้เรียบร้อยพี่น้องเห็น2 ตัวครับตัวหนึ่งลงเขาชวาครับผมมาเลยพี่น้องมาแล้ววันนี้เต็มหนึ่งนะครับไปต่อพี่น้องมันมาเต็มหนึ่งนะครับวันไปได้ยิ่งพี่น้องเบิ่งแล้วมันพี่น้องไปต่อไปเลยครับโอ้มาหอนหน้าเลยพี่น้องมีเต็มเปลือกบ่มีนกเนาะนกเอี่ยงลายแห้งพี่น้องนะกินเลาะพงครับมันมาถ่ายกินหมากใหม่พี่น้องดูนะพี่น้องเบิ้งมันมาถ่ายกินหมากโค้พี่น้องมาต้นไส้ครับพี่น้องเบิ้งโอ้มาถึงยิ่งพี่น้องไปก่อนนะครับยิ่งหรอกเต็มเดียวหนึ่งวะเอาไปมาถึงที่หนึ่งก็ได้แค่เด้อพี่น้องเด้อ